อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเช้านี้พามาดูต้นทุเรียนบ้านสวนเกษตรพึ่งตนของเรานะคะกำลังงามเลยค่ะปลูกได้3 เดือนแล้วนะคะเป็นทุเรียนพันหมอนทองค่ะทุเรียนพันหมอนทองฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะฝากกดติดตามเพจสวนเกษตรพึ่งตนด้วยนะคะ